สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเมนูอิตาเลียนแสนอร่อยมาฝากอีกแล้วนะคะตรงนี้มีหอมแดงนะคะจะใช้หอมแดงไทยของเราก็ได้หัวเล็กๆนะคะแครอทแล้วก็ขึ้นช่ายฝรั่งนี่คือขึ้นช่ายฝรั่งที่คล้ายขึ้นช่ายของไทยเรามากนะคะเป็นพันธุ์เล็กนะปกตินะคะจะใช้พันธุ์ใหญ่นะที่เป็นกอใหญ่ๆนะคะมันจะหวานมากกว่าแต่ขึ้นช่ายแบบนี้กลิ่นจะแรงมากกว่าใช้ในปริมาณน้อยก็พอแล้วแต่ใช้แค่ก้านมันนะคะเพราะว่าใบของมันทำให้สีของอาหารไม่สวยนะคะเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้น้ำมันพืชนะคะสับไม่จำเป็นต้องละเอียดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นมันก็จะเปื่อยนุ่มไปเองผักเหลืองหอมดีแล้วนะคะใส่เนื้อลงไปผู้ไก่ใช้เนื้อวัวนะคะเป็นเนื้อวัวแช่แข็งด้วยนะถ้าใครไม่กินเนื้อวัวก็ซี่โครงหมูนะคะสูตรของที่นี่นะคะจะใช้ซี่โครงหมูหรือไม่ก็เนื้อวัวนะและเนื้อวัวแช่แข็งนี่นะคะมันทำให้เนื้อเปื่อยนุ่มเร็วมากๆซื้อมาสดๆนะคะเอาไปแช่แข็งประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงซอสมะเขือเทศนะคะที่ทำเอาไว้เกลือนะคะปิดฝานะคะต้มให้เดือดพอเดือดแล้วเบาแก๊สต้มต่อประมาณ1 ชั่วโมงนะคะถั่วฝักยาวสดๆนะคะจากสวนของเราเดี๋ยวจะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะเนื้อของเรานะคะเปื่อยดีแล้วเดี๋ยวเร่งไฟขึ้นมานิดนึงใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะใครจะต้มแบบให้นิ่มสักหน่อยใครจะต้มแบบกรอบๆนะคะก็จะต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไก่ตักราดข้าวนะคะหอมอร่อยน่ากินมากๆเลยอาหารอิตาเลียนเมนูนี้นะคะกินกับข้าวก็ได้กับขนมปังก็อร่อยนะคะ